ทำไมอ่ะมีเหตุผลไหมไม่ลองคิดถึงความเป็นจริงนะกูว่าผิดไม่รู้ไม่เห็นด้วยเมนูใดต่อไปนี้สร้างก๊าซเรือนกระจกน้อยที่สุดอย่างว่าสุกี้ทะเลรวมมิตรอ้าวอีสัตว์แล้วสุกี้น้ำสุกี้แห้งอ่ะสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่มาจุนะครับวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของข้อสอบมันคือข้อสอบอะไรข้อสอบ TGAT ครับ TGAT มันคือข้อสอบเข้ามหาลัยถูกไหมถูกต้องครับซึ่งสมัยปีพี่เนี่ยคือเป็น admission จะมีการสอบ O-NET GAT แล้วก็ PAT ไอ TGAT มันคือมาแทนอะไรมาแทน GAT ซึ่ง TGAT คือรู้หรือไม่ว่าประเทศไทยมีการเปลี่ยนระบบสอบเข้ามหาวิทยาลัยมาแล้วถึง3ระบบตั้งแต่ระบบ Entrance ยุคแรกที่ใช้คะแนนการสอบครั้งเดียวตัดสินชะตาชีวิตกันไปเลยมาจนถึงระบบ Admission ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการสอบ O-NET A-NET และ GAT PAT ที่หลายคนอาจจะจำกันได้ดีล่าสุดได้มีการเปลี่ยนระบบสอบเข้ามาเป็นระบบ TCAS หรือ Thai University Central Admission System ที่เหลือการสอบเพียงครั้งเดียวหลังจบม.6 และเปลี่ยนข้อสอบจาก GAT PAT และ9วิชาสามัญเป็น TGAT TPAT และ A-Levelซึ่งเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2565 ก็เพิ่งมีการสอบ TGAT เป็นครั้งแรกคือวันนี้เนี่ยจะให้พี่ลองทำถูกต้องครับซึ่งให้ผมจะมานั่งทำเนี่ยมันง่ายไปเดี๋ยวเราจะมาในรูปแบบเกมโชว์ซึ่งกติกามีตามนี้กติกาเกมทีมงานจะเตรียมข้อสอบทั้งหมดจำนวน14ข้อให้มัดจุทำโดยมีตัวช่วยทั้งหมด3ตัวช่วยได้แก่ข้อ1ตัดตัวเลือกข้อ2โทรหาเพื่อนคนไหนก็ได้ข้อ3เปิด Google หาข้อมูลได้เป็นเวลา10วินาทีและเมื่อไหร่ก็ตามที่มัดจุตอบผิดจะต้องถูกลงโทษให้กินเมนูเผ็ดจากนรกของเผ็ดที่ชอบจังเลยนะเอาเลยป่ะได้ครับเอาเลยเริ่มกันเลยดีกว่าคืออันนี้เขาสอบกันปีแรกปีนี้เลยป่ะใช่ครับอันนี้เป็นปีแรกที่เพิ่งสอบกันไปข้อแรก moving to a new place is difficult การย้ายไปที่อยู่ใหม่เนี่ยมันยากถ้าเพื่อนบ้านของคุณเนี่ยมีแบบวัฒนธรรมที่หลากหลาย close knit close knit เหรออะไรเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยสามารถแบบปรับตัวได้เร็วง่ายขึ้นนะเทคนิคของพี่คือตัดชอย facility ไม่ใช่ resort ไม่ใช่ community กับ relationship เนี่ย relationship ลังเล3กับ4ว่ะมามีตัวช่วยนะครับยังข้อแรกเก็บไว้ก่อนแล้วถ้าอย่างนี้พี่ต้องถูกกี่ข้อเนี่ยมันมีข้อหนึ่งมันมี2ช้อยเนี่ยต้องถูกทั้ง2ข้อถึงถูกตัวอ๋อนี่คือข้อ2เลยอันต่อไปอ่ะใช่ครับอ๋อขอเพิ่มเติมเองนะฮะว่า TGAT จริงๆเนี่ยคือมีทั้งหมด200ข้อและใช้เวลา3ชั่วโมงหรือ180นาทีเท่ากับว่าในสถานการณ์สอบจริงพี่จะมีเวลาคิดข้อหนึ่งประมาณ54วินาทีโอเคเวลาน้อยใช่ไหมข้อ1ขอตอบ community ข้อ4 community ช้อยที่4เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับนี่ข้อ2ครับข้อ2พี่เลือกเป็น and fill เนี่ยตัดทิ้ง fill ข้อ1 fill เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับโอเคอังกฤษยังไม่ทิ้งไปไหนโอ้ยนี่ไม่ได้กินแล้วเนี่ยเนี่ยฮะมาจูกับภาษาอังกฤษนะเป็นเรื่องของคู่กันไม่ใช่ปัญหาในการ go inter นะครับฝากไปถึงค่าย 20th Century Fox นะฮะรวมไปถึง Warner Bro ทำต่อเลยนะข้อ2เป็นความสามารถในการใช้ภาษาข้อใดใช้ภาษาอย่างเป็นทางการการประชุมเชิงวิชาการครั้งนี้นับว่าประสบไม่ใช่นักเรียนเรียนดีเป็นประจำทุกปีข้อ2ตัดทิ้งนักศึกษาคณะแพทย์พากันสมัครเข้าร่วมโครงการแพทย์อาสาสู่อย่างมากมายตัดทิ้งข้อ3ไม่ใช่นักการเมืองท้องถิ่นยื่นมือช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนยื่นมือไม่ใช่บรรดาพ่อค้าตัดทิ้งขอตอบว่าข้อที่1สมาคมผู้ปกครองสมาคมผู้ปกครองมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนดีเป็นประจำทุกปีเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับยังได้อยู่ครับข้อต่อไปเลยนะเชิญครับข้อใดมีความหมายแคบที่สุดฉันชอบสะสมเครื่องเงินผู้หญิงคู่กับเครื่องสำอางผู้หญิงคู่กับเครื่องสำอางตัดทิ้งหมู่บ้านนี้ทำเครื่องจักสานแต่เราก็ไม่ได้บอกว่าจักสานอะไรนี่กว้างฉันชอบสะสมเครื่องเงินมันก็มีหลายแบบเขาชวนคุณแม่ไปซื้อเครื่องเรือนก็มีหลายอย่างผมตอบข้อ5ครับผงซักฟอกนี้ใช้กับเครื่องซักผ้าแคบมากเจาะจงเลยว่าผงซักฟอกนี้และช้อยข้อ5ผงซักฟอกนี้ใช้กับเครื่องซักผ้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับเพราะคำว่านี้เนี่ยแหละครับนี่อันนี้ผมได้เต็มเหรอครับเนี่ยที่เดินทางใช่ครับนี่ถูกมา4ข้อติดเหรอใช่ครับทำงานได้ดีที่สุดเป็นการเปรียบเทียบเชิงปริมาณข้อต่อไปให้เปรียบเทียบปริมาณทั้ง3นี้แล้วตอบ
ตามตัวเลือกสะดมแปลว่าอะไรวะสะดมกสะดมขอสะดมคอฟิลสมการแล้ววะกำหนดให้ A ก็10 B ได้15 C ได้ก็ขอเขียนได้ไหมวะต้องเขียนวะเดี๋ยวผิดเราต้องหา C ก่อน C บวก A เท่ากับ22พอ A เนี่ย A คือ10 C ก็เท่ากับ12 C เท่ากับ12 12 3 36 41ปริมาณสะดมกมากสุด ขอตอบปริมาณในสะดมขอมากที่สุดเป็นคำตอบสุดท้ายครับเฮ้ย ช้อยสอง เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ตอนนี้คุณมาร์ทผ่านใน5ข้อก็ยังไม่มีผิดเลยนะครับ ครับผม ทำได้ดีมาก ความเพียงพอของข้อมูลกและขอซึ่งเป็นข้อมูลที่ใช้ในการแก้ปัญหาให้นักเรียนพิจารณาว่าต้องใช้ข้อมูลใดบ้าง จึงจะเพียงพอสนามกีฬารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้มีพื้นที่เท่าใด ข้อมูลกสี่เหลี่ยมจัตุรัสความยาวรอบรูป48 เมตร ก็เท่ากับด้านละ12สี่เหลี่ยมจัตุรัสเส้นทะแยงมุมชี้ลืมว่าเส้นทะแยงมุมขอใช้ตัวช่วยครับ ผมใช้ตัวไหนครับคุณมาร์ท 10 ข้อหาข้อมูล10 วินาทีครับ อย่าเพิ่งนะครับ ยังไม่เริ่มเข้า Google ก่อนดิ เอ้ยไม่ได้ตัวเกินนะโอเคจับเวลานะครับรอทีมงานก่อนนะครับ10 วินาทีแล้วครับและ10 วินาทีเริ่มครับ ไอ้สัตว์พิมพ์ผิด หมดเวลาครับคุณมาร์ชกรุณาปิดหน้าจอด้วยครับ เชี่ยเลยวะเดี๋ยวนะ อันนี้มีคำตอบกี่ข้อ คำตอบที่ถูกมีข้อเดียวครับ อ้าว กูไม่ต้องถามด้วยซ้ำเลยหรือเพิ่งเห็นข้อ 4 ใช้ข้อมูลกหรือขอเพียงข้อใดข้อหนึ่งก็ตอบคำถามได้ ข้อเนี้ยถูกเพราะกูใช้กตอบได้ เป็นคำตอบที่ เดี๋ยวครับถูกต้องปะ ใช่ครับ โหไม่อ่านได้ดีไม่ต้องใช้ตัวช่วยด้วยซ้ำอันนี้ข้อ 2 ไม่จำเป็นต้องรู้เลยมันเล่นกวนเนี่ยคนออกแล้วโทษนั่นถึงว่านั่นแหละ ครับ อันไหนเนี่ยไอ้พับกล่องปะเนี่ย ใช่ครับ อันนี้ขอกินเล่นได้ไหมโทษที ตามสบาย เพลิน อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ กลัวไม่ได้กึมเดี๋ยวนะ ข้อ 1 ตัดทิ้งผิดเลย มีข้อตอบกี่ข้อ ข้อเดียวครับ จะได้คำตอบคือข้อ 2 แต่ว่าขอเช็คเพื่อความชัวร์ก่อน เราต้องตรวจทานให้มันรอบคอบ ขึ้นมามันจะอยู่ตรงนี้ขึ้นมาในอีนี่ก็จะมาอยู่ข้างบนเท่ากับหาไม่ต้องขึ้นมาผิด ข้อ 2 เป็นคำตอบสุดท้ายครับ และช้อยสองเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เพลินๆมะ สนุก ไม่ต้องทายแล้วนะมาแบบประกอบภาพหึอ้าว และอีลายอ๋อ ไม่ถึงว่ามันจำเป็นไหมว่าต้องไอ้ด้านสีดำต้องหาย ไม่คือจริงๆ ในพื้นที่สอบเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเลย เขาว่าปึ้งมาอย่างนี้แล้วพี่ก็ต้องทำความเข้าใจเอาเอง ต้องใช้เวลาแหละ54 วิไม่น่าทันเดี๋ยวนะ คิดว่าถ้าเอาแบบให้ตามความเข้าใจ คิดว่าน่าจะเป็นข้อ 1 ข้อ 1 เป็นคำตอบสุดท้ายครับ และข้อหนึ่งเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ ข้อต่อไปถ้าจะให้ช่องมีนาคมอยู่ไปนานๆทำยังไงกไก่กด subscribe ขอไข่กดไลค์ข้อ 3 กดแชร์ ข้อ 4 ถูกทุกข้อโอ้ง่ายถูกทุกข้อครับ ครอบครัวของฉันมีพี่น้อง 4 คน คือฉันเจนก้อยนนท์เจนเป็นน้องของฉันและมีอายุมากกว่าก้อยนนท์ง่ายฉันเป็นพี่คนโตถูกต้อง นนท์เป็นผู้ชายไม่เห็นเกี่ยวเลยไม่เห็นบอกมาเลยนนท์เป็นผู้ชายไม่รู้ก้อยอายุมากกว่านนท์ไม่รู้จะไปรู้ได้ยังไงถูกต้องกไก่เป็นข้อเดียว ข้อหนึ่งข้อไก่เป็นข้อเดียวที่ถูกต้องเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ บิลกิ้นมาด้วยเหรอ ใช่ครับ บิลกิ้นเป็นลูกชาวสวนมะม่วงเมื่อมีโควิด -19 เขาจึงกลับไปเรียนออนไลน์ที่บ้านเกิดและได้ช่วยครอบครัวทำงานผมบอกให้ราคารับสวนมะม่วง20 บาทขายไม่ได้ขาย8 บาทได้กำไรน้อยลงข้อ 4ข้อ 4 ดูเป็นคำตอบที่สุดละก็แปรรูปให้แตกต่างกับชาวสวนข้างเคียงแบบเขาต้องส่งเสริมตามสไตล์ข้อสอบนะต้องส่งเสริมให้เด็กเกิดภูมิปัญญาแบบใหม่ในการทำธุรกิจโดยการแปรรูปข้อ 4 ข้อ4เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับกินเขาไม่ได้จริงๆคนนี้ ต่อ ลิซ่าเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่างสูงและมีน้ำหนักตัวที่น้อยมาเจอความลำบากในการหาเดรสที่มีขนาดพอดีตัวมาสวมใส่เธอจึงมองเห็นโอกาสในการทำธุรกิจด้วยความมุ่งมั่นที่จะทำแบรนด์เสื้อผ้าสำหรับคนที่มีรูปร่างแบบเธอได้สวมใส่โดยเฉพาะเราได้ต้นแบบมาแล้วก็ต้องเอาไปลองตลาดก่อน ก็เอาเดรสต้นแบบไปขอความเห็นจากเพื่อนๆที่มีรูปร่างแบบเธอ ข้อ 3 เพราะเราต้องขายลองกับกลุ่มตลาดที่เป็นความต้องการของสินค้าเราข้อ 3 ข้อ3นำเดสต้นแบบไปขอความเห็นจากเพื่อนๆที่มีรูปร่างแบบเธอ ใช่แล้วฟังฟีดแบ็ก เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ โอ้ยยาวเชียร์นี่ให้4 วิทันได้ยังไงวะ ทุกๆปีชมรมคนใจขาวของโรงเรียนรั้วกฐินจะจัดทำกิจกรรมเพื่อสังคมและต่างๆเพื่อสร้างสัมพันธ์กับชุมชนหนึ่งในกิจกรรมของปีนี้คือการจัดงานรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในรูปแบบของขบวนพาเหรด ในการประชุมจัดสรรงบประมาณคราวนี้สมาชิกหน่วยปัญหานี้ถ้าจะเข้าใจปัญหานี้คุณต้องหาแล้วข้อมูลเพิ่มเติมอ้าวก็ต้องรู้ค่าเสื้อก่อนสิวะว่าตัวละเท่าไหร่เลือกได้หลายข้ออ๋อโอเคเกือบประมาณการข้อ 1 เลือกฐานะทางบ้านข้อ 3 ก็ควรความคิดเห็นอาจารย์ก็ฟังได้ไม่ไอความคิดเห็นอาจารย์ไม่จำเป็นต่อปัญหาความเห็นอาจารย์ตัดทิ้งความต้องการงบประมาณของฝ่ายอื่นก็มีผลฐานะทางบ้านไม่จำเป็นดิเพราะว่าเงินต้นเงินมาไม่ได้มาจากทางบ้าน1 กับ 3 1 กับ 3 นะครับ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ แต่ไม่ทั้งหมด เพราะในนี้ข้อ 2 ฐานะทางบ้านของสมาชิกชมรมก็ถูกด้วยเช่นกันครับ ทำไมอ่ะมีเหตุผลไหม คือเขาแค่บอกว่าเกี่ยวด้วยนะครับจบ ไม่คือเสื้อเนี่ยสำหรับพี่นะสมมติว่ามันบอกว่าแหล่งเข้างบประมาณของชมรมเนี่ยมีจากโรงเรียนกับผู้สนับสนุนภายนอกโรงเรียนแต่มันจะทำเสื้อ เพราะฉะนั้นฐานะทางบ้านของสมาชิกในชมรมทำไมถึงเกี่ยวกับเสื้อวะนี่มันเหมือนส่งเสริมให้คนเช็คว่าเฮ้ยบ้านรวยเปล่าเนี่ยหรอไม่รู้อะ ผู้สนับสนุนภายนอกโรงเรียนมันก็อาจจะ ใครจะไปโยง ฐานะ ถึงฐานะทางบ้าน ของสมชิกชมรมได้ไง เราคิดถึงความเป็นจริงนะเราต้องไปทำแบบสอบถามว่าฐานะทางบ้านแต่ละคนเนี่ยรวยหรือเงินเดือนเท่าไหร่เพื่อ ก็มีเหตุผล กูว่าผิดไม่รู้ไม่เห็นด้วยต่อ ครับผม กูยอมผิดไปนะกูต้องกินอะไรมาม่าไหม มาม่าเลย มาม่าได้ผิดยังไงวะคนออกข้อสอบใครอ่ะขอเบอร์ได้ไหม ติดต่อไป ขอเบอร์ได้ปะ จริงๆเขาไม่มีสายตรงรับหรือพวกทางกระทรวงการศึกษาหรืออะไรต่างๆพวกนี้ โอ้ยเฮียเผ็ดอยากรู้ อยากรู้ แล้วอธิบายหน่อยโอ้ย ข้อต่อไปครับ แนวความคิดของคุณแนวทางการแก้ปัญหาที่เหมาะสมสุดที่ควรจะเป็นข้อใด ตอบจากข้อที ข้อ 1 ตัดทิ้งข้อ 2 ตัดทิ้งเราเป็นเหรัญยิกใช่ไหมข้อ 4ว่ะข้อ 4เราเป็นเหรัญยิกเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรหรอกข้อ 4 ข้อ 4 เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ สมมุติว่าคุณเป็นเด็กชายอายุ 17 นั่งรถไปคุณพ่อเพื่อไปห้างสรรพสินค้าชนิดแห่งหนึ่งขณะกำลังรอเพื่อจอดรถก็มีคนขับรถสวนทางมานี่นะคือข้อเนี้ยลังเลคือถ้าเป็นตัวพี่เองอายุ 17 นะพี่ก็จะเลือกข้อ 1คือลงจากรถไปอธิบายว่าแบบเรารอตรงนี้อยู่ 2 คงไม่เพราะว่าไม่อย่างนั้นสังคมจะไม่น่าอยู่เขาก็จะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ 3 คือลงจากรถไปบอกเขาให้รีบขับรถออกเพราะเรามารอก่อนอ่ะโทรถามเพื่อนก็ได้มีเหลือใช่ไหม ใช่ครับตัวเลือกสุดท้ายโทรหาใครครับ คุณมาร์ช ใครดีวะบ้าเจ้าโจ๊กปะล่ะบ้าเจ้ามักที่มีคำตอบให้เรา โย่โย่ บ้าเจ้า มีอะไรให้รับใช้ครับ ผมกำลังทำคอนเทนต์นี่อยู่บ้าเจ้า ผมถ่ายทำข้อสอบทีแกตที่เด็กๆทำเขามีตัวช่วยผมคือโทรมาถามใครก็ได้ ผมเลยเลือกโทรมาถามบ้าเจ้า เดี๋ยวเราจะมีข้อที่เราทำไม่ได้เหรอ มีข้อนี้บ้าเจ้าฟังโจทย์นะ เหมือนไม่มีข้อไหนผิดข้อไหนถูกเลยปะวะ จะเอาตอบตามความจริงหรือเอาตอบตามความถูกต้องอะ เฮ้ยไม่ถึงเอาตอบตามบ้าเจ้าคิดก่อน ถ้าเป็นพี่ใช่ไหมโอ้ยไม่ใช่อันนี้มันถามว่าถ้าเราเป็น17อ่ะ เจอ17 ใช่เราเป็นเด็กชายอายุ17 นั่งไปกับพ่อ ไม่ข้อ 1ก็ข้อสุดท้าย คือ1 กับ 3มาใกล้เคียงกันแต่ผมว่า1อ่ะเหมือนแบบทางแบบสุภาพกว่า 3เนี่ยฟิลแบบเอาเรื่องนิดนึง 3ไม่ใช่ แต่ว่า4ก็ไม่แน่มันเป็นคนฉลาดแต่มันถูกหรือเปล่า มันถูกหรือเปล่าที่แบบเราแฉ แต่เราแฉคนเลวเราก็ถูกปะ ใช่เราแฉเขานะ แล้วเราได้วิวด้วยอะ เป็นการตอบที่สุ่มเสี่ยงมากนะ แต่ข้ามันน่าสงสัยตรงข้อ 1กับข้อ 3มันมี มันมี2ช้อยให้เราเลือกถูกไหม ข้อ มันเหมือนข้อ 1ไม่ได้มีเรื่องอ่ะข้อ 1แค่บอกว่าเฮ้ยผมจะขอนะครับพี่ว่า1ผมเชื่อพระเจ้า ผมว่า1เหมือนกันที่ผมลังเล ถ้ามีอะไรผิดพลาดนะ ไม่ต้องโทรมาเดี๋ยวปิดเครื่องแล้ว พระเจ้าขอบคุณมากคิดถึงนะ เดี๋ยวต้องนัดกันนะ ขอให้ได้คะแนนเยอะๆนะ น้องชายสุดที่รักของพี่ ได้ครับบราขอบคุณนะครับ มีอะไรอ่ะเรียกพี่ได้ทุกเรื่อง ไม่ลืม ไม่ แน่ จำเป็น น ต้ อ อน งเรื่องข้อสอบอย่างเดียว ได้ See you ได้ข้อ 1กับ3เนี่ยมาหลอกเรา 3 คือสายหัวร้อน 1 คือไปคุยดีๆก่อน ครับ และคำตอบที่ได้คะแนนสูงสุด คือข้อ 1 ครับ
ข้อหนึ่งเขาได้คะแนนสูงสุดคืออะไร ใช่ครับคือในเฉลยของข้อเนี้ยเขาให้เหตุผลว่าข้อ1ได้คะแนน1คะแนนเต็มๆแต่ว่าข้อ2ข้อ3อ่ะถูกแต่ว่าได้คะแนนแค่ 0.25 คะแนนส่วนข้อ4เนี่ยคือไม่ได้คะแนนเลย อันนี้คือข้อสุดท้ายที่เขาเป็นปัญหาใช่ไหม ข้อนี้เป็นข้อที่ไวรัลใน Twitter ซึ่งมันก็มีคนเฉลยหลายแบบ แต่ว่าทาง Official เนี่ยมันยังไม่ได้ออกมาเฉลยว่าจริงๆแล้วคืออะไร เอาวิเคราะห์สไตล์มาจุไหม สามารถจุเลยเต็มที่เลยครับ อ่ะเมนูใดต่อไปนี้สร้างก๊าซเรือนกระจก และส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนน้อยที่สุดอย่างวะเมนูใดคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสุดเราต้องมาแตกลายก่อน เด็กสมัยนี้นี่คือจะเอาว่ามีความรู้ไม่พอต้องมีฝีมือในการทำอาหารด้วย ข้าวราดไก่ผัดกระเทียม มีการผัดเกิดขึ้นเกิดควันราดหน้าหมูแต่ราดหน้าเส้นมึงต้องผัดก่อนเฮ้ยร้านหน้ามันผัดเส้นก่อนปะวะสเต็กปลาแซลมอนมันยากย่างกริลย่างมีควันสุกี้ทะเลรวมมิตรอ้าวอีสัตว์แล้วสุกี้น้ำสุกี้แห้งอะถ้าสุกี้แห้งคือผัดสุกี้น้ำต้ม คือเนี่ยมันมีการวิเคราะห์ไปถึงขั้นอุตสาหกรรมปลาไก่หมูจับสัตว์ทะเลแล้วแบบมีผลกระทบยังไง พี่ไม่คิดถึงแบบนั้นวะพี่คิดแค่กรรมวิธีอะพี่รู้สึกว่าข้อสอบมันออกมาเราก็ต้องมองมันเป็นข้อสอบอะนะมันเอาไปใช้ในชีวิตจริงไม่ได้มันวัดไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าออกมาแบบเนี้ยมันหาแฟกต์ไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าไปหาแฟกต์จริงๆคือต้องไปคำนวณฟาร์มแบบที่ออดว่าแล้วตัวแปรที่ชัดเจนของการเกิดภาวะเรือนกระจกคือการสร้างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับก๊าซอะไรมึงต้องเอาทั้งหมดมาคำนวณแล้วก็คิดว่าเมนูเนี้ย1พอร์ชั่นเท่ากันอะไรจะเกิดมากกว่าว่าอันนี้คือวิธีเป็นแฟกต์แต่มันไม่ได้พี่ว่าข้อสอบเราก็ต้องมองว่ามันเป็นข้อสอบเพราะฉะนั้นแต่มันเป็นข้อสอบที่กำกวมนะพี่เลือกราดหน้าหมูเป็นคำตอบสุดท้ายมาจุตอบราดหน้าหมูเพราะว่าที่เหลือแม่งผักใครรู้คำตอบบอกผมหน่อยแล้วก็มี2ข้ออยากถามคนออกข้อสอบก็คือข้อนี้แหละสุกี้เนี่ยเป็นผัดหรือแห้งแล้วก็ผมตอบราดหน้าหมูถูกเปล่าแล้วก็กับไอ้ข้อเฮลันยิกว่าทำไมเฮลันยิกต้องไปถามฐานะทางบ้านจากคนในชมรมเพราะว่าถ้าเราคิดในมุมเด็กนะเราอยู่เป็นสมาชิกชมรมจริงๆนะแล้วมีคนมาถามว่าแบบบ้านน้องฐานะปานกลางหรือดีหรือไม่ดีพ่อแม่เงินเดือนเท่าไหร่เราก็อึดอัดนะเป็นชมรมต่อต้านยาเสพติดอะแต่ก็เอาจริงคนพบตัวเองว่าเป็นคนชอบทำข้อสอบนะตั้งแต่ทำเทรนดิ้งเทสทำอะไรแล้วรู้สึกสนุกมากยังไงก็ใครจำข้อสอบปีเนี้ยที่เกิดขึ้นได้เนี่ยเม้นมาหน่อยแล้วเดี๋ยวแบบจะเข้าไปทำแล้วก็ถ้าใครรู้คำตอบ2ข้อที่ผมสงสัยบอกผมหน่อยนะจ๊ะวันนี้มาจูบไปก่อนถือโอกาสหน้าเดี๋ยวมาทำข้อสอบโชว์กันใหม่กันจ้าผมเคยทำข้อสอบ O-NET ไว้แล้วก็ทำ Trending Test ไว้ตรงนี้ด้วยเป็นแบบแนวผมทำข้อสอบไปดูความเก่งของผมกันแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องมีนาคมด้วยจ้า